ป่าดาราอันยิ่งใหญ่หรือว่าป่าชินโตเป็นสถานที่ตั้งรกรากของเหล่าสัตว์วิญญาณตั้งแต่สัตว์วิญญาณอายุน้อยจนถึงสัตว์วิญญาณระดับสูงป่าบนหุบขนาดใหญ่ที่มีภูมิประเทศซับซ้อนมีพืชและเหล่าต้นไม้ที่มีอายุหลายพันปีและหนึ่งในนั้นได้มีต้นไม้ที่ส่องแสงเปล่งประกายสร้างเสียงดนตรีขับร้องให้ป่าชินโตสงบสุขเรื่อยมานั่นคือต้นดารายุต้นดารายกจะขับร้องดนตรีไปเรื่อยๆพร้อมกับเปล่งแสงสีสันต่างๆช้าเร็วตามความต้องการของเราสัตว์วิญญาณและนี่คือบทเพลงแรกคอยจะเรียงตำแหน่งตามดอกพร้อมกับสลับสีทุกตำแหน่งต่อไปไฟจะเรียงตำแหน่งตามดอกจะสลับสีเมื่อครบดอกและแน่นอนว่าคุณต้องใจเย็นๆดอกไฟจะเปล่งแสงสีแดงเขียวแล้วเปล่งประกายแสงสีเหลืองม่วงเขียวออกมา19 skin color dead queenดอกไฟจะเป็นแสง15ดอกแล้วกระพริบไฟหลากหลายสีสันเปล่งประกายเพียงดอกเดียวจะสร้างความประทับให้หัวใจของหลบคนภัยนั้นพองโตดอกไฟสุ่มเล่นด้วยเขียวน้ำเงินตามมาด้วยการกระพริบโอ้เราสัตว์วิญญาณไม่เคยพลาดแม้แต่จังหวะเดียวไม่มีอะไรดีไปกว่าไฟสีเขียวและสีส้มแล้วเพราะว่ามันช่างงดงามจับตาแต่นั่นแหละไฟกระพริบแล้วก็มีแสงสีแดงสีน้ำเงินช่างร้อนแรงเหลือเกินนี่คือดอกไฟสามสีเขียวแดงน้ำเงินมองแล้วช่างเหมือนดอกเทียนวาลีอยู่ซุ้มพิษสีโลหิตได้ดอกน้ำแข็งคลุมแตกๆที่แข่งกันเบ่งบานเหลือเกินบทเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของเหล่าสัตว์วิญญาณระดับสูงที่มีอายุมากกว่าหมื่นปีเอาล่ะออกมาขยับกับดอกไฟเรนโบว์กันน้ำเงินแดงเขียวสลับด้วยม่วงถึงแม้ป่าแห่งนี้จะกว้างใหญ่และแข็งแกร่งเพียงใดแต่หากถูกมนุษย์ทุกรายเรื่อยๆก็คงไม่เหลือรอดเอาล่ะจงรักษาสถานที่แห่งนี้ด้วยใจที่คุณนั้นรักเถิด